เกาะกูดเกาะที่อยู่สุดขอบภาคตะวันออกของไทยเป็นเกาะที่ใครมาต่างก็บอกว่าฟีลกู๊ดทั้งธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ความใสของน้ำทะเลยิ่งช่วงไฮซีซั่นคลื่นลมสงบไม่มีคลื่นสูงเป็นช่วงที่น้ำทะเลเกาะกูดใสที่สุดของปีคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะกูดทำกิจกรรมกันแบบจัดเต็มทั้งออกเกาะกินปลาซาซิมิสดๆและเล่นเวกเซิร์ฟกับอีฟอยที่มีแค่ที่เดียวบนเกาะกูดก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวเกาะกูดกับพวกเราเที่ยวเจอร์นี่กันเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะกูดแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวเกาะกูดแบบ4 วัน 3 คืนค่ะพักกันที่ To the Sea Resort นะคะเกาะกูดแล้วก็วันนี้ตอนที่เราข้ามเรือมาเกาะกูดค่ะเราใช้บริการเรือเจ้าใหม่นั่นก็คือเสือดำนั่นเองวันนี้เราก็เลยจะมารีวิววิธีการเดินทางข้ามมาเกาะกูดด้วยเสือดำกันด้วยค่ะไปดูกันเลย เริ่มต้นเราปักพิกัดบน Google Map ไปที่ท่าเรือเสือดำโกเพื่อไปจอดรถกันก่อนมาถึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดรถได้เลยค่าจอดรถที่นี่นับเป็นคืนละ50 บาทจ่ายเงินค่าจอดกันที่เคาน์เตอร์แล้วจะได้บัตรรับรถเสร็จแล้วก็มานั่งรอเวลาเรียกขึ้นรถไปที่ท่าเรือได้เวลาขึ้นเรือกันแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วก่อนขึ้นภายในเรือจะแบ่งที่นั่งเป็น3 แถวแบบ 2-4-2 มีเสื้อชูชีพให้ทุกที่นั่งตัวเรือค่อนข้างใหม่แอร์เย็นสบายมีห้องน้ำมีทีวีให้ดูเราจะใช้เวลาบนเรือประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากที่เรามาถึงเกาะกูดนะคะก็วิธีการเดิมเลยก็คือนั่งรถ2 แถวบนเกาะค่ะมาต่อจากท่าเรือนะคะท่าเรือของบนเกาะกูดเนี่ยจะชื่อว่าท่าเรืออ่าวสลัดค่ะนั่งรถ2 แถวจากตรงท่าเรือมาที่ทูเดอร์ซีนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ค่ะเราก็มาถึงที่นี่เช็คอินเข้าห้องกันและห้องของเราในครั้งนี้นะคะจะเป็นฟิลแบบบีชฟรอนต์เลยค่ะเพราะว่าจากในห้องของเราเนี่ยจะสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลได้ด้วยล่ะค่ะด้านหน้าห้องของเราจะมีระเบียงมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนชมวิวเดินเข้ามาในห้องจะเจอเตียงขนาดใหญ่มีทีวีอยู่มุมห้องดู YouTube กับ Netflix ได้ด้วยนะส่วนของห้องน้ำค่อนข้างกว้างมีตู้เซฟอ่างล้างหน้ารองเท้าเดินในห้องรองเท้าแตะโต๊ะแต่งหน้ามินิบาร์ชากาแฟตู้เย็นมีประตูอีกชั้นกั้นเป็นส่วนอาบน้ำพร้อมแชมพูและชาวเวอร์เจลเตรียมไว้ให้อัปเดตล่าสุดเอาใจสายครอบครัวตอนนี้เขามีห้องสำหรับเด็กแล้วนะมีเครื่องเล่นแล้วก็นี่มีน้องหมูแคระด้วยเด็กๆมาจะต้องชอบแน่ๆบรรยากาศตอนเย็นหน้าชายหาดบอกเลยว่าดีมากๆบริเวณบาร์ริมทะเลจะมีดีเจมาเปิดเพลงเราก็ไปนั่งชิลอยู่บริเวณนี้จนมืดเลยGood morning ค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมกันก่อนวันนี้โปรแกรมของเราก็คือเราจะมีการไปออกเกาะด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะนั่งเรือไปออกเกาะส่วนจะเป็นเกาะไหนอะไรยังไงที่ไหนบ้างแล้วมีอะไรน่าสนใจตามไปดูในคลิปนี้เลยค่ะได้เวลาแล้วค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันออกเกาะนะคะชุดพร้อมกันแดดพร้อมหมวกพร้อมแว่นพร้อมทุกอย่างพร้อมมากๆไปค่ะเดินตามสะพานมาแล้วก็มาลงท่าเรือตรงนี้เลยค่ะถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้ก่อนอุ๊ยร้อนแล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะแรดแล้วค่ะจริงๆบนเกาะนี้เขานิยมมาดำน้ำกันนะด้านล่างก็คือมีปลาสวยๆเยอะ
แต่เรามากินค่ะร้านที่เรามาชื่อว่าพี่นัทปลาสดร้านเดียวบนเกาะนี่แหละอาหารทะเลที่นี่คือสดมากสดกว่านี้ต้องลงไปจับเองแล้วเขามีกระชังเลี้ยงปลาหมึกพอเรามาถึงเขาก็จะพายเรือไปจับในกระชังมาทำให้เรากินบอกแล้วว่าสดจริงๆใครชอบกินปลาซาซิมิปลาหมึกซาซิมิหอยเม่นหอยเงาะเขามีแพให้นั่งทานอาหารด้วยนะแต่สายคอนเทนต์อย่างเราจะนั่งทานบนแพมันก็ดูจะธรรมดาไปนี่เลยถาดใส่อาหารลอยน้ำแบบใสทาง To The Sea เขาเตรียมมาให้เรียบร้อยจัดเตรียมอาหารเสร็จเปลี่ยนโลเคชั่นกันสักหน่อยแป๊บเดียวเราก็มาถึงหาดลับ Secret Beach กันแล้วค่ะทุกคนโอ้โหน้ำใสมากใสแบบสุดหาดนี้ลับตรงที่การเดินทางมาหาดนี้จากบนเกาะเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะแต่เรามาทางเรือค่ะ Exclusive สุดๆกลับมาจากเกาะเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้ที่เราไปค่ะก็คือแบบหาดลับค่ะ Secret Beach แล้วคือน้ำตรงนั้นใสมากทุกคนไปแบบว่ามี floating นะคะซาซิมิปลาเปลืออะไรก็คือตรงนั้นถ่ายรูปดีมากสวยมากน้ำใสมากแล้วก็อันนี้นั่งเรือกลับมาแล้วค่ะกลับมาที่พักของเรานี่เดี๋ยวไปทานข้าวกลางวันกันสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3แล้วค่ะที่เราอยู่กันที่ To The Sea เกาะกูดค่ะก็คือเมื่อวานเนี้ยเรามีการแบบว่าไปที่เกาะค่ะไปเกาะแรดก็คือดีสวยมากน้ำใสมากมีการไปดูแบบว่าการที่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงแบบปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ในกระชังได้ไปดูเขาจับปลาขึ้นมาแล้วก็ได้ไปกินแบบซาซิมิสดๆทั้งปลาทั้งปลาหมึกเลยนะคะในถาดลอยน้ำทำคอนเทนต์กันไป1กลุ่มแล้วคือน้ำใสมากทุกคนน้ำใสมากจริงๆหลังจากนั้นเรากลับมาก็พักผ่อนอะไรอย่างนี้กันกินอาหารเย็นในรีสอร์ทแล้วก็ใช้เวลาแบบว่าพักผ่อนสบายๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกันอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นตัว e-foil กันค่ะงงใช่ไหมว่า e-foil คืออะไร e-foil เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับเป็นกีฬาทางน้ำประเภทหนึ่งนะคะซึ่งมันจะเป็นแผ่นบอร์ดค่ะที่ด้านล่างเขาจะมีตัวมอเตอร์ซึ่งมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนเนี่ยก็คือเราสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทที่มือเราเองนี่แหละนะคะและที่สำคัญก็คือไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเล่นแล้วแบบยืนได้ทรงตัวได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถลอยได้ทุกคนเหมือนเราแบบลอยอยู่บนน้ำถ้ายังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับสายกิจกรรมบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังพวกดำน้ำดูปลาเนี่ยมีแทบจะทุกที่แน่นอนคือเกาะกูดเนี่ยนะคะดีตรงที่ไม่ต้องออกไปไหนก็สามารถดำน้ำตื้นดูปลาได้ที่หน้าหาดเลยแต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะเขายังมีของเล่นอีกเพียบทั้งเบาะลมที่ให้เรือลากฟีลคล้ายๆบานาน่าโบ๊ทตอนที่เราไปเขามีเป็นเบาะลมรูปจระเข้กับโซฟาผลัดกันเล่นได้เรื่อยๆเลยนะและกิจกรรมไฮไลท์ที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองก็คือเวกเซิร์ฟกับ e-foil ที่มีที่เดียวบนเกาะกูดเล่นไม่เป็นไม่ต้องกลัวเลยเพราะเขามีครูคอยสอนให้คือที่นี่สอนดีมากใจเย็นและใจดีสุดสอนจากคนเล่นไม่เป็นเล่นได้ยืนได้ตัว e-foil เนี่ยคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
คือ e-foil เนี่ยจะเป็นบอร์ดคล้ายๆกับกระดานโต้คลื่นนะแต่กระดานนี้จะพิเศษตรงที่สามารถลอยขึ้นเหนือน้ำได้ข้อดีคือการบังคับจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องรอคลื่นก็เซิร์ฟได้ความรู้สึกตอนยืนได้นี่อย่างฟินน่ะเหมือนเราลอยได้เลยส่วนเวกเซิร์ฟอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักคือเวกเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นการโต้คลื่นด้านหลังเรือโดยใช้เรือสร้างคลื่นแล้วให้เรายืนทรงตัวบนบอร์ดเริ่มแรกเขาจะมีเชือกด้านหลังเรือให้จับถ้าเริ่มทรงตัวได้แล้วค่อยปล่อยเชือกแล้วก็เซิร์ฟเองตามคลื่นได้เลยใครเป็นสายเอ็กซ์ตรีมต้องชอบแน่ๆกิจกรรมทั้งหมดที่ว่ามาคือไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยนะเราเล่นกันหน้าที่พักเลยมาพักที่ทูเดอะซีคือได้ฟีลต่างจากที่อื่นแน่นอนเดี๋ยวเราจะแปะราคาไว้ให้ใครสนใจติดต่อไปโดยตรงได้เลยสนุกมากๆสวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะคะที่เราอยู่กันที่เกาะกู่ทูเดอะซีค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์กันแล้วค่ะเก็บของอะไรเรียบร้อยเมื่อเช้าเราไปทานอาหารเช้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวรถ2แถวจะมารับเราไปที่ท่าเรือนะคะตอน9 โมงค่ะเดี๋ยวต้องไปกันละและนี่นะคะก็คือคลิปการเที่ยวเกาะกูด4 วัน 3 คืนพักที่ทูเดอะซีใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวเจอร์นี่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย